Hi, this is Andrew Biggs, and this is the Big Story. How are you today? I hope you're well and happy and ready to learn some English on this Sunday afternoon. ใช่แล้วครับถึงเวลาที่จะฝึกภาษาอังกฤษจากข่าวนะครับโดยเฉพาะข่าวแปลกๆบ้าๆบอๆตลกๆบ้องๆผิดปกติครับอย่างเช่นข่าววันนี้ครับจากสหรัฐอเมริกาที่นิวยอร์กครับและฟลอริดามันเริ่มต้นกับผู้หญิงกับผู้ชายนะครับเป็นคู่สามีภรรยาครับมาจากนิวยอร์กนะครับก็ไปที่ฟลอริดาไปที่ร้านอาหารแล้วก็กินข้าวกันแล้วก็ดูท่าทางจะอาหารต้องมันๆนะครับหรือมีน้ำมันหรืออะไรเพราะว่าแหวนแต่งงานเลื่อนลงนะครับออกจากนิ้วครับของผู้ชายครับแล้วก็ตกลงมาหล่นนะครับไปถึงพื้นซึ่งเป็นไม้แล้วก็มันเข้าไประหว่างไม้ใช่ไหมที่เป็นแผ่นแล้วก็หายไปเลยครับอันนี้3 ปีที่แล้วเขาก็คงไม่พอใจเท่าไหร่ครับสัปดาห์นี้ร้านอาหารนี้ยังอยู่ครับที่ฟลอริดาแล้วเจ้าของครับชื่อ Ryan Krivoy เขาตัดสินใจว่าเขาจะถือโอกาสนะครับของ coronavirus เพราะว่าที่ฟลอริดาก็เหมือนประเทศไทยของเราเขาไม่สามารถที่จะเปิดร้านอาหารได้ยกเว้น take away ครับก็เอากลับบ้านเพราะฉะนั้นเขาถือโอกาสที่จะ renovate ครับก็คือปรับปรุงบูรณะร้านอาหารของเขาก็เลยรื้อไม้ออกครับจากระเบียงที่อยู่หน้าร้านอาหารแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วพบอะไรที่แบบแปลกๆนะครับในโคลนที่อยู่ใต้ไม้อันนั้นก็คือแหวนแต่งงานนั่นเองครับเขาโพสต์ในเฟซครับเขาบอกว่าดูสิครับที่ผมเห็นนะที่ผมพบเพราะว่าเขาแกะสลักครับเขาแกะว่า Mike and Lisa ครับ08/21/2015ก็แสดงว่าเป็นวันแต่งงานแน่ๆเลยครับแล้วมันแชร์ประมาณ 5,000 ครั้งจนกว่าจะถึง Mike และ Lisa ที่นิวยอร์กครับผู้หญิงก็โทรมานะครับ Lisa เขาบอกว่าเขามีภาพด้วยนะครับตอนที่เขาทานข้าวครับเมื่อ 2017 3 ปีที่แล้วแล้วก็บอกว่าสามีของเธอก็งุ่มงามนิดหนึ่งนะครับแหวนแต่งงานครับก็หลุดแหวนหลุดแล้วก็หล่นตกลงมาที่พื้นแล้วก็หายไปในที่สุดร้านอาหารก็ส่งแหวนกลับไปที่คู่นี้โดยไปรษณีย์อันนี้คือข่าวที่ผมจะอ่านในเบรกที่2ของเราน่ารักดีนะผมว่านะผู้หญิงคนนี้ต้องโมโหมากเลยในวันที่เขาไปทานข้าวแล้วก็แหวนลงแต่ในที่สุด หายไปเลยสูญหายแต่ในที่สุดก็กลับมานะครับหลัง3 ปีเขาเชื่อว่าเขาคงคิดว่ามันไปแล้วเขาอาจจะซื้อใหม่ไม่รู้แต่ในที่สุดก็กลับมาครับในภาษาอังกฤษนะครับแหวนแต่งงานก็คือ wedding ring ครับ wedding ring ring R-I-N-G ที่แปลว่าวงก็แปลว่าแหวนเหมือนกันครับ wedding คือวันแต่งงานครับเพราะฉะนั้น wedding ring ก็คือแหวนแต่งงานครับในภาษาอังกฤษครับเขาจะอธิบายว่าแหวนนี้เป็นแหวนที่หายไปตั้งนานแล้วในภาษาอังกฤษเราจะมีศัพท์ที่เราชอบใช้ในกรณีเช่นนี้อันนั้นก็คือ long lost ครับ long lost แปลว่าที่หายไปใช่ไหมครับอย่างเช่นผมนะครับทุกเช้าตอนที่จะไปทำงานผมหากุญแจรถไม่เจอ I have lost my keys ผมพูดทุกเช้าเลยครับในที่สุดก็เจอนะครับในที่วางเมื่อคืนอันนี้คือ lost ครับ L-O-S-T long แปลว่าเป็นเวลานานเพราะฉะนั้นอะไรที่ long lost ก็คือหายไปตั้งนานแล้วครับแล้วก็กลับมา long lost เขาเลยอธิบายว่า a long lost wedding ring ก็คือแหวนแต่งงานที่หายไปตั้งนานนะครับ renovation เป็นอีกคำหนึ่งที่เราควรจะทราบยิ่งใครที่เป็นเจ้าของกิจกรรมหรืออะไรสักอย่างกิจการหรืออะไรสักอย่างครับเพราะว่า renovation ในภาษาอังกฤษครับก็คือการปรับปรุงครับการปรับปรุงทำใหม่ครับอย่างนี้ครับก็คือรื้อสิ่งของเก่าออกนะครับแล้วก็ทำใหม่ครับ
อันนี้ก็คือการปรับปรุงใหม่ครับก็คือ renovation นะครับการบูรณะก็ได้ครับ renovation มาจากกริยา to renovate ครับ renovate ครับก็คือ renovate ร้านอาหารนี้ครับ restaurant อันนี้ก็กำลังจะปรับปรุงนะครับก็คือ renovations ครับ slip ในภาษาอังกฤษแปลว่าลื่นนะครับอะไรที่ลื่นลงครับก็คือ to slip off ก็เรากำลังพูดถึงแหวนของเขานะครับแล้วก็ wooden floorboards เป็นอีกคำหนึ่งที่เราต้องรู้จักเพื่อที่จะเข้าใจข่าวนี้ครับ wooden floorboards ในภาษาอังกฤษครับก็แปลว่าแผ่นพื้นไม้ครับไม้ที่เป็นแผ่นนะครับในพื้นก็คือ floorboards ครับ F-L-O-O-R ที่แปลว่าพื้นแล้วก็ board ที่แปลว่าแผ่นนะครับที่สร้างทำด้วยไม้ก็คือ wooden นะครับคำนี้น่าสนใจนะครับ wood W-O-O-D แปลว่าไม้แต่ถ้าเรานำไปใช้เพื่ออธิบายลักษณะของอะไรนะครับอย่างเช่นพื้นอย่างนี้เราต้องเติม en ตอนท้ายก็เป็น wooden ครับ wooden floor แต่ถ้าพูดว่า wood floor แล้วอย่าง get นะครับไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าถ้าเราอยากจะพูดอย่างถูกต้องครับก็ใช้ wooden floor ครับก็มีประมาณแค่นี้ครับสำหรับข่าวนี้ restaurant ก็คือร้านอาหารใช่ไหมครับ meal คือการทานข้าว M-E-A-L ครับเป็นมื้อไม่ว่าจะเป็นเย็นหรือเช้าหรือกลางวันนะครับอันนี้ก็คือคำศัพท์ที่เราจะได้ยินนะครับผมจะกลับมาอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ดูทีละประโยคด้วยครับและมีข่าวดีสำหรับใครที่อยากฝึกภาษาอังกฤษจากบ้านโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเยอะครับสักครู่ครับ A long-lost wedding ring has been returned to its owner after it was found at a restaurant undergoing renovations during the coronavirus lockdown. 3 years ago, a New York man was enjoying a meal with his wife at a South Florida restaurant when his wedding ring slipped off his finger and through the wooden floorboards, apparently lost forever. Since the coronavirus pandemic, Coconut's restaurant has only been serving takeaways. So manager Ryan Krivoy decided to replace the wooden patio. When the decking was pulled up, he discovered a variety of miscellaneous treasures, including a gold coin and $100 bills. He also spotted a silver wedding ring in mud, engraved with the words Mike and Lisa 08/21/15. The restaurant decided to post a picture of the ring on Facebook. It was shared around 5,000 times before making its way to Mike and Lisa. 3 days after the Facebook post, the wife called to claim the ring. Lisa even sent the restaurant pictures of her and her husband dining at the restaurant in 2017 as proof, explaining the ring had slipped off his greasy fingers and rolled between the wooden floorboards. The restaurant posted the ring back to the couple. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับผู้หญิงกับสามีที่ทานข้าวที่ร้านอาหารแล้วก็แหวนหลุดนะครับแล้วก็หายไปหาไม่เจอสัปดาห์นี้ร้านอาหารนั้นปรับปรุงบูรณะร้านอาหารนะครับเพราะช่วงนี้ก็ coronavirus และพบเห็นด้วยนะครับมีคำหนึ่งที่ผมลืมนะครับในประโยคในช่วงแรกที่ผมไม่ได้สอนนะครับคือเขาบอกว่าเมื่อเขาลื้อระเบียงนะครับระเบียงในภาษาอังกฤษคือ patio ครับหรือ patio ก็ได้บางคนจะออกเสียงอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่ก็เป็น patioพอเขาลื้อไม้ออกครับเขาเห็นหลายอย่างที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับรวมถึงเหรียญทองแล้วก็ธนบัตรนะครับเป็น100นะครับ$100 bills เพราะว่า bill คือธนบัตรแต่คำศัพท์ที่เขาใช้ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจอย่างน้อยเข้าใจนะครับจดก็ได้ครับคำนั้นคือ miscellaneous อีกครั้งหนึ่งครับ miscellaneous เดี๋ยวผมอ่านประโยคที่เขาใช้นะคำนี้อีกครั้งหนึ่ง When the decking was pulled up,
he discovered a variety of miscellaneous treasures, including a gold coin and $100 bills. So, treasure ในภาษาอังกฤษก็คือทรัพย์สินที่มีค่านะครับอะไรที่มีค่าก็เรียกว่าเป็น treasure ครับสมบัติก็ได้ครับ treasures แต่ในคราวนี้เขาใช้ miscellaneous treasures miscellaneous ในภาษาอังกฤษแปลว่าเป็ดตะเล็ดครับ miscellaneous สงสัยผมต้องสะกดนะครับเพราะว่าคำนี้ค่อนข้างจะยาวmiscellaneous One more time อีกครั้งหนึ่งครับ miscellaneous miscellaneous แปลว่าเป็ดตะเล็ดหลายอย่างอาจจะไม่ได้เข้าหมวดไม่ได้เข้ากลุ่มครับแต่ก็เป็น miscellaneous แต่ออกเสียงอย่างนี้เลยนะครับ miscellaneous โอเคเรามาดูประโยคแรกดีไหม A long lost wedding ring has been returned to its owner แหวนแต่งงานนะครับสมรสซึ่งหายไปตั้งนานก็ได้รับคืนไปที่เจ้าของนะครับ return ในภาษาอังกฤษก็คือคืน owner คือเจ้าของครับ owner after it was found at a restaurant undergoing renovations หลังจากที่มันถูกค้นพบที่ร้านอาหารที่กำลังได้รับการปรับปรุงใหม่ครับในภาษาอังกฤษ to undergo ก็แปลว่าได้รับนะโดนก็ได้ครับAfter it was found at a restaurant undergoing renovations เข้าใจไหมครับหลังจากที่มันถูกค้นพบที่ร้านอาหารที่กำลังปรับปรุงอยู่ renovations during the coronavirus lockdown ระหว่างช่วงเวลาที่เราต้อง lockdown เพราะ coronavirus ครับ lockdown ในภาษาอังกฤษก็เคยอธิบายไปแล้วก็แปลว่าการปิดเมืองนะครับการปิดอะไรบางอย่างไม่ให้ใครออกหรือเข้าครับซึ่งเป็นภาวะที่เราอยู่ณบัดนี้นะครับในประเทศไทยเหมือนกันครับ 3 years ago a New York man was enjoying a meal with his wife เมื่อ3 ปีที่แล้วชาวนิวยอร์กคนหนึ่งครับกำลังจะเพลิดเพลินกับมื้อเย็นนะครับกับภรรยา at a South Florida restaurant ที่ร้านอาหารที่ South Florida ครับwhen his wedding ring slipped off his finger and through the wooden floorboards อย่างที่ผมอธิบายนะครับ slip off ในภาษาอังกฤษก็คือที่ลื่นใช่ไหมครับ to slip ลื่นลงลื่นออกดีกว่านะครับบางครั้งก็แปลว่าเลื่อนนะผมว่านะคือ to slip off ครับก็คือลื่นล้มใช่ไหมครับลื่นประมาณนี้ครับจากแหวนครับto slip off his finger and through the wooden floorboards ก็คือทะลุเข้าไม้ที่เป็นพื้นไม้ที่เป็นแผ่นใช่ไหมครับ apparently lost forever apparently ในภาษาอังกฤษก็คือดูท่าทางจะหายไปเลยเป็นนิรันดร์นะครับตลอดไปไม่มีวันที่กลับมานะครับคือ apparently lost forever ท่านผู้ฟังครับเรากำลังจะหมดเวลานะครับสงสัยผมอ่านอีกรอบหนึ่งไม่ได้ครับแต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะเก่งภาษาอังกฤษแล้วก็ช่วงเวลานี้ออกจากบ้านไม่ได้ครับก็มาเรียนกับเราครับที่ Andrew Biggs Academy เรียนออนไลน์กับฝรั่งตัวเป็นๆถูกมากครับ12ชั่วโมงจ่ายเพียงแค่ 1,000 บาทล้วนเลยครับ 1,000 บาท12ชั่วโมงนะครับรีบไปจองที่086-339-5563อีกครั้งหนึ่งครับ086-339-5563 I'm Andrew Biggs. Have a great week. See you next week on The Big Story. Goodbye.